ห่ำจริงคุณพี่ของบ้านหนูเหรอเนี่ยไม่ใช่รับไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ของบ้านหนูคุณพี่ไปตัดที่ไหนมาบอกก่อนไปตัดที่ไหนมาจากกอปลาเนี่ยเหรอครับห่ำจริง